แค่ต้องการอาหารแม่ไม่ลงแต่แรกล่ะเฮ้ยมีแต่ทาโร่อ่ะเอาอะไรก็เอามาเร็วๆเดี๋ยวเอาขอบใจมากเลยนะที่เอามาส่ง